ในเมียนมาแล้วก็กระทบมาทางฝั่งไทยนะครับอย่างที่เราทราบนะครับนายกรัฐมนตรีก็นัดแนะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องบินพาณิชย์เมียนมาลงจอดที่สนามบินแม่สอดนะครับวันนี้มีทั้งนายกรัฐมนตรีมีรองนายกปานปรีพหิธานุกรซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยก็เข้าประชุมรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศคุณจักรพงษ์แสงมณีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคุณฉัตรชัยบางชวดทั้งหมดนี้ก็เข้าประชุมร่วมกันนะครับซึ่งนายกก็ได้โพสต์ใน X ถึงสถานการณ์ในเมียนมาที่ได้ประชุมในตอนเช้านะครับว่าสถานการณ์นี้มีความสำคัญต่อไทยเป็นอย่างมากการทำงานด้านนโยบายเมียนมาก็เพื่อสันติภาพและเสถียรภาพของเมียนมาเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทั้ง2ประเทศการประชุมด่วนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีชายแดนเมียนมาเช้านี้คือประเทศไทยพร้อมประสานและส่งเสริมความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดสันติภาพและเสถียรภาพในเมียนมาโดยเร็วที่สุดในขณะเดียวกันก็ให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมกับผู้ได้รับผลกระทบและพร้อมดูแลผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในด้านต่างๆรวมถึงการค้าชายแดนและเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและจะมีการตั้งคณะทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศรับผิดชอบเป็นหลักมีเลขาธิการสำนักงานความมั่นคงทำงานร่วมกันด้วยเพื่อสนับสนุนการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศทั้งประเด็นการเมืองสังคมแล้วก็เศรษฐกิจอันนี้เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ลงไปนะฮะส่วนรายละเอียดของเครื่องบินของทางเมียนมาลงจอดที่สนามบินแม่สอดวันนี้คนที่ชี้แจงเรื่องนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านนี้นะฮะคุณปานปรีพหิธานุกรบอกว่าเครื่องบินที่เขาแจ้งมานั้นเป็นเครื่องบินพาณิชย์ไม่ใช่เครื่องบินทหารแล้วก็มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องกระทรวงการต่างประเทศก็ออกเอกสารให้สายการบินนั้นสามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ลองฟังรายละเอียดกับรองนายกปานปรีดูนะฮะผมว่าอันนี้ไม่มีประเด็นเลยที่1ไม่มีอาวุธ2ไม่มีกำลังพลไม่มีทหารแล้วก็ชาวเมียนมาที่เดิมจะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ขอยกเลิกไปไม่ได้เดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่เพียงแต่เอกสารทางราชการที่ส่งกลับไปครับมันไม่ใช่เป็นเครื่องบินทางทหารนะครับมันเป็นเครื่องบินพลเรือนซึ่งปกติเขาก็บินเข้าบินออกประเทศไทยอยู่แล้วอันนี้ผมว่าอันนี้ไม่มีประเด็นเลยที่ว่าเป็นเรื่องการชักศึกเข้าบ้านถามทางกองทัพก็มีความพร้อมในกรณีที่อาจจะมีการล่วงละเมิดน่านฟ้าของประเทศไทยเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงเรื่องนี้ต้องไม่ให้เกิดเด็ดขาดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเตรียมรองรับมานานแล้วแล้วก็สามารถที่จะรับได้ประมาณ100,000 คนเพื่อที่จะให้คนที่ได้รับผลกระทบจากสงครามภายในเมียนมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในที่ปลอดภัยในประเทศไทยชั่วคราวนะครับซึ่งจะรับได้ประมาณ100,000 คนก็มีคำถามต่อไปว่าถ้าในกรณีจะมีจำนวนคนเมียนมาเนี่ยเข้ามามากกว่า100,000 คนจะทำยังไงผู้รับผิดชอบเนี่ยก็ได้แจ้งว่าสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ1ไม่มีอาวุธก็ย้ำว่าเป็นเครื่องบินพาณิชย์ไม่ใช่เครื่องบินทหาร2มีการขออนุญาตมาจริงนะฮะแล้วความจริงแล้วเนี่ยที่เขาขออนุญาตเข้ามาเนี่ยจะขอบินมา3 ครั้งเพราะคะเนว่าจะมีชาวเมียนมาเนี่ยข้ามแดนมาที่แม่สอดนะแล้วก็จะขึ้นเครื่องกลับไปเขาก็เลยขอมา3 ครั้งแต่ทำไปทำมาก็ใช้แค่ครั้งเดียวก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะเข้ามาแค่ครั้งเดียวส่วนอีก2 วันนั้นก็ขอยกเลิกไปนะครับเข้าใจว่าน่าจะมีการเจรจากันระหว่างกลุ่มต่อต้านในพื้นที่ได้ก็เลยไม่ได้มีชาวเมียนมาข้ามมาที่แม่สอดเยอะอย่างที่เขาคาดการในตอนแรกนะอีก2 ลำก็เลยที่ขออนุญาตไปก็ไม่ได้ใช้แค่ลำเดียวแล้วก็เป็นการขนส่งเอกสารทางราชการนะครับซึ่งเดิมคาดว่าจะมีชาวเมียนมาเป็นข้าราชการเดินทางเข้ามาที่ฝั่งไทยด้วยแต่เมื่อเขาสามารถเจรจากันได้ข้าราชการเมียนมาที่จะเดินทางเข้ามาก็ไม่ได้เข้ามาก็เหลือแต่เอกสารของทางราชการซึ่งปกติแล้วในทางการทูตไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเราไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่ามันเป็นเอกสารประเภทไหนเพราะอาจจะเป็นเอกสารที่เป็นความลับของทางราชการแต่ยืนยันได้ว่า1ไม่มีอาวุธ2ไม่มีกำลังพลไม่มีทหาร3
ชาวเมียนมาเดิมที่จะเดินทางเข้ามาได้ยกเลิกไปแล้ว จึงเหลือเพียงเอกสารที่ขนขึ้นเครื่องส่งกลับไปเท่านั้น อันนี้เป็นข้อสรุปจากรัฐมนตรีต่างประเทศท่านนี้นะฮะ แล้วก็ยืนยันว่าเครื่องบินเมียนมามาลงจอดนั้นไม่ได้เป็นการชักศึกเข้าบ้านเพราะไม่ใช่เครื่องบินทหาร ใช่ นะครับแล้วก็ไม่ได้ขนทหารมาขนแค่เอกสารของทางราชการนะฮะนี่ครับแล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมฮะนักข่าวก็ไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงนะครับทางด้านของนักข่าวก็ถามถึงนะจากที่ได้รับรายงานเครื่องบินขนคนเป็นหรือว่าขนสิ่งของกันแน่คุณสุทินบอกว่าต้องไปดูในรายละเอียดก่อนดูเหมือนตรงนี้ท่านยังไม่ทราบนะแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการขอเครื่องบินมาลงจอดต้องผ่านกระทรวงกลาโหมด้วยหรือไม่รัฐมนตรีสุทินบอกอาจจะผ่านในระดับอื่นวันนี้จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจงแต่เท่าที่ฟังแล้วไม่มีอะไรผิดปกติเราแสดงจุดยืนไปว่าทั้งกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมต้องยึดมั่นในมติของอาเซียนอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็นักข่าวก็ถามคุณสุทินว่าเพราะถามไป 2-3 คำถามแรกเหมือนกับคุณสุทินไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับว่าเครื่องบินเนี่ยตกลงขนคนหรือขนสิ่งของเหมือนอย่างที่รัฐมนตรีต่างประเทศบอกคุณสุทินบอกตอนนั้นว่าเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดก่อนแสดงว่าไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าการขอเครื่องบินมาลงจอดต้องผ่านกระทรวงกลาโหมด้วยหรือไม่คุณสุทินบอกอาจจะผ่านในระดับอื่นนะก็แสดงว่ายังไม่รู้อีกเห็นไหมยังไม่รู้อีกนักข่าวก็เลยถามว่าวันนี้เนี่ยนายกเรียกหน่วยงานคุยรับมือสถานการณ์เมียนมาแต่ทำไมไม่มีท่านทำไมคุณสุทินไม่ถูกเรียกไปด้วยนะคุณสุทินบอกว่าคงเป็นการประชุมอีกระดับเป็นระดับผู้ปฏิบัติงานไม่ใช่ประชุมสภากลาโหม สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้อะไรเลยจากรัฐมนตรีคุณสุทินนะ เกี่ยวกับเมียนมาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะใช่เพราะนายกก็ไม่เรียกนะฮะแล้วพอนักข่าวถามก็สมแล้วที่นายกไม่เรียกเพราะตอบอะไรไม่ได้เลยตอบอะไรไม่ได้เลยนะฮะเขาถามว่าทำไมเขาไม่เรียกท่านเข้าไปคุยด้วยนะเรื่องของเมียนมายังเรียกผบ.สส.เข้าไปเลยหน่วยความมั่นคงใช่รัฐมนตรีกลาโหมทำไมไม่ถูกเรียกเข้าไปนั่งคุยด้วยคงจะเป็นการเรียกคุยกันระดับผู้ปฏิบัติงานนี่ไม่ใช่ประชุมสภากลาโหมมันก็แน่อยู่แล้วมันจะระดับผู้ปฏิบัติงานตรงไหนมีผบ.สส.ใช่มีรัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหมฮะมีนายกสรุปท่านสุทินไม่รู้เรื่องจบวันนี้ท่านผู้ชมฮะสำนักข่าวอีรวดีนะครับสื่อของเมียนมารายงานนายกเศรษฐาของไทยได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันของเมียนมาเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วก็ชี้ว่าคำพูดของผู้นำไทยเป็นไปอย่างตรงไปตรงมานะอย่างไม่ปกติเนื่องจากไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับเมียนมาและมีความใกล้ชิดกับรัฐบาลทหารคาดว่าคำพูดนี้น่าจะสร้างความอับอายให้กับรัฐบาลทหารอย่างไม่ต้องสงสัยนอกจากนี้คำพูดของนายกไทยยังสะท้อนถึงสถานการณ์ปัจจุบันของรัฐบาลทหารเมียนมาหลังจากกองกำลังฝ่ายตรงข้ามใช้ความพยายามอย่างหนักในการรุกคืบโจมตีกองทัพเมียนมาอีรวดีบอกว่าหลังจากที่ให้ความเห็นที่ไม่อ้อมค้อมออกมานายกเศรษฐาปรับคำพูดใหม่ระมัดระวังขึ้นแต่แม้กำลังจะเพลียงพล้ำกองทัพเมียนมาก็ยังแข็งแกร่งและมีอาวุธอยู่ในมือตอนแรกเนี่ยนะสื่อเขาบอกว่านายกของไทยพูดเมื่อวันอาทิตย์ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันของเมียนมาเริ่มอ่อนกำลังลงละนะครับอ่อนกำลังลงละแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ใหม่บอกว่าแม้ว่าจะเพลียงพล้ำอ่อนกำลังลงแต่กองทัพก็ยังคงแข็งแกร่งและมีอาวุธอยู่ในมือนะฮะและก็บอกอีกช่วงหนึ่งบอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่จะขอให้รัฐบาลทหารเปิดเจรจาสันติภาพสื่อเมียนมายังเปิดเผยด้วยนะครับว่าครม.ไทยจัดประชุมฉุกเฉินในวันนี้ถึงสถานการณ์ที่เมียวดีและบอกว่านายกไทยย้ำในที่ประชุมว่าสันติภาพและเสถียรภาพของเมียนมามีความสำคัญต่อประเทศไทยและจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองประเทศนี่ครับนี่
คือนายกของไทยเนี่ยพูดประมาณว่าช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลทหารพม่ากำลังอ่อนกำลังลงอ่ะ ครับ นะก็ควรที่จะเข้าไปเจรจาในช่วงเวลานี้คือพูดแบบตรงไปตรงมา แล้วนักข่าวก็เอาเรื่องนี้เอาคำพูดของคุณเศรษฐาเนี่ยไปถามกับใครไม่ถามไปถามกับพิธานะก็ถามพิธาว่าเนี่ยนายกให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะเข้าไปพูดคุยเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมาเพราะอาจจะเป็นจุดที่เขาอ่อนกำลังตามข่าวเนี่ยบอกว่าพิธาตกใจมีท่าทีตกใจแต่ก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมก็เห็นด้วยแต่ไม่น่าพูดออกสื่อนะเรื่องพวกนี้มันเป็นยุทธศาสตร์ทางการทูตไม่ควรจะพูดว่าเขากำลังอ่อนแอแล้วเราจะขอไปคุยกับเขาผมไม่สามารถพูดกับเขาได้ว่าตอนนี้รัฐบาลอ่อนแอที่สุดขอใช้โอกาสนี้ในการพูดคือติงไปที่นายกว่าผมก็เห็นด้วยแต่ว่ามันไม่ต้องพูดออกมาก็ได้มันไม่จำเป็นต้องพูดนะฮะเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นที่สนามบินจังหวัดตากนะครับเอาเรื่องใกล้ชิดตัวก่อนก็อย่างที่ได้สื่อสารไปทางหลายทิศทางนะครับว่าก็อยากจะเห็นว่าความโปร่งใสแล้วก็มีการรายงานสถานการณ์กับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะเขาก็มีความกังวลมาผ่านมาทางสสของพรรคเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินว่าจะปิดไม่ปิดจะสามารถเดินทางได้หรือไม่ว่าจะเป็นข่าวลือที่พูดกันในพื้นที่ว่าอาจจะมีการใช้ความรุนแรงเพิ่มเติมนะครับจากการที่มีปัญหาในพื้นที่อะไรต่างๆนานาแต่พอรัฐบาลไม่ได้มีการชี้แจงนะครับทางผมแล้วก็ทางสสก้าวไกลก็ได้ตั้งคำถามว่าอยากจะให้เกิดการแถลงขึ้นหลักของเราก็คือว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามหลักของกฎหมายสากลนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนมีความเท่าเทียมกันแล้วอธิบายได้ให้ตรวจสอบได้ถามได้เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะคลายข้อสงสัยแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็เป็นประโยชน์กับทางรัฐบาลเองรัฐมนตรีช่วยพูดอย่างหนึ่งนะครับรองอธิบดีพูดอีกอย่างหนึ่งนายกพูดอีกอย่างหนึ่งโฆษกกลาโหมพูดอีกอย่างหนึ่งและรัฐมนตรีต่างประเทศพูดอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้เกิดความสงสัยผมก็คิดว่าตอนนี้นี่มันน่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วทำให้เกิดสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ตามมาอีกหลายเรื่องทั้งในอาเซียนเองนะครับแล้วก็อาเซียนบวก3เช่นจีนอินเดียนะครับบางประเทศแล้วก็ประเทศมหาอำนาจทั้งอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยก็รอท่าทีที่เป็นเชิงรุกมากขึ้นของประเทศไทยอยู่ผมเห็นด้วยแต่ว่าไม่น่าพูดออกสื่อคือเรื่องพวกนี้มันเป็นยุทธศาสตร์มันเป็นเรื่องการทูตบางเรื่องมันไม่ควรที่จะพูดออกมาว่าเขากำลังอ่อนแอที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะขอไปคุยกับเขาช่วงที่เกิดขึ้นเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นนี่ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานจากแม่สอดจังหวัดตากว่าหลังจากที่ฝ่ายต่อต้านทหารรัฐบาลพม่านะเมียนมายึดศูนย์บัญชาการทางเมียนมาบก.ยุทธวิธีนะครับบ้านปางการนะครับอยู่ตรงเขตตะวันออกของเมียวดีได้แล้วก็ส่งผลให้ทหารเมียนมายอมจำนนยกธงขาวต่อกลุ่มต่อต้านมากถึง617คนถูกควบคุมตัวไปยังพื้นที่ควบคุมบ้านซวยก๊กโกเขตควบคุมของกลุ่มกองกำลัง BGF พื้นที่ทางทิศเหนือของเมียวดีราว5 กิโลอยู่ตรงข้ามบ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากฝ่ายเมียนมามีความพยายามที่จะเจรจากับฝ่ายต่อต้านขอให้ปล่อยเฉลยศึกทั้งหมดเพื่อที่มาขออาศัยใช้พื้นที่ประเทศไทยประสานกระทรวงต่างประเทศฝ่ายไทยส่งทหารเฉลยศึกของตนกลับมาโดยทางเครื่องบินทหารเมียนมาที่จะลงจอดที่สนามบินแม่สอดเมื่อคืนวันที่7 เมษายนที่ผ่านมาแต่แผนการนี้ล้มเหลวเนื่องจากฝ่ายต่อต้านยังไม่สามารถหาข้อยุติในการเจรจาส่งตัวเฉลยกลับมาได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเครื่องบินของทางเมียนมาที่มาลงบ้านเราเนี่ยตอนแรกจะมารับคนจริงจะมารับคนจริงไม่ใช่เพียงแค่จะมารับเอกสารแต่ว่าผลการพูดคุยระหว่างรัฐบาลเมียนมากับฝ่ายต่อต้านยังไม่สำเร็จนะครับเครื่องบินก็เลยไม่ได้ขนแต่เอกสารไปนะครับในขณะเดียวกันนะครับสื่อออนไลน์ของเมียนมาเขารายงานว่าผู้นำทางทหารหมายเลข2ของกองทัพเมียนมาถูกโจมตีระหว่างประชุมที่เมืองมะละแมงอยู่ในรัฐมอนนะท่านผู้ชมฮะเกิดเหตุเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับฝ่ายต่อต้านเขาใช้โดรนติดอาวุธโจมตีพลเอกโซวินผู้นำอันดับ2ของกองทัพเมียนมาและคณะ
ระหว่างกำลังประชุมอยู่ที่สำนักงานทหารของเมืองมะละแมงรัฐมอมหลังเกิดเหตุกองทัพเมียนมาใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดในพื้นที่ชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดและเสียงปืนดังตลอดคืนครับสื่อเมียนมาคาดว่าการลงพื้นที่มาประชุมที่เมืองมะละแมงของพลเอกโซวินก็เพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์และวางแผนทางทหารสำหรับสงครามในเมืองเมียวดีในรัฐกะเหรี่ยงนะครับแต่ยังไม่มีรายงานว่าพลเอกโซวินนั้นได้รับบาดเจ็บหรือไม่และยังไม่มีรายงานความเสียหายเบื้องต้นจากในพื้นที่ออกมาแต่อย่างใดครับนี่ฮะแต่เราเห็นเลยนะครับว่าทางฝ่ายต่อต้านเนี่ยเขาใช้โดรนไปถล่มเลยนะฮะแสดงว่าฝ่ายต่อต้านซึ่งมีหลายกลุ่มท่านผู้ชมฮะมีหลายกลุ่มมากตอนนี้อาวุธเนี่ยโอ้โหคือจะบอกว่ามีไม่ยิ่งหย่อนไม่น้อยไปกว่ากองทัพเมียนมาแล้วแล้วก็ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับที่กองกำลังของทางรัฐบาลทหารเมียนมาได้เสียทีได้ถูกทางฝ่ายต่อต้านยึดเมืองแล้วเมืองเล่าเมืองแล้วเมืองเล่าจนมาล่าสุดก็แทบจะเอาเมียวดีไปได้แล้วนะฮะและมะละแมงซึ่งอยู่คนละเมืองกับเมียวดีนะฮะมะละแมงถ้าไปจากแม่สอดก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงโดยเครื่องบินนะครับเมื่อก่อนเป็นเมืองท่องเที่ยวขนาดที่ผู้นำอันดับ2ของเมียนมามาประชุมยังถูกฝ่ายต่อต้านใช้โดรนไปยิงเลยโอ้โหแสดงว่ารุกคืบหน้ามากคือได้ใจในขณะที่ทหารฝ่ายของกองทัพเมียนมาก็นับวันมีแต่จะสูญเสียกำลังใจนะฮะนี่โอ้โหอีกด้านหนึ่งนะฮะกรณีที่รัฐบาลทหารของเมียนมาเขาประกาศใช้กฎหมายรับราชการทหารของประชาชนกฎหมายฉบับนี้ออกมาเมื่อปี 2010 เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระเบียบเกณฑ์ทหารนี้ครอบคลุมพลเมืองชาวเมียนมาทุกคนผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 35 ผู้หญิงมีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 27 ปีต้องเข้ารับราชการทหารเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ปีและสามารถขยายระยะเวลาประจำการได้สูงสุดถึง 5 ปีภายใต้คำสั่งสถานการณ์ฉุกเฉินใครฝ่าฝืนคำสั่งมีโทษจำคุกสูงสุด 5 ปีกระทรวงกลาโหมของเมียนมาเตรียมประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ทุกวันนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าคนที่ถูกเรียกตัวจะต้องไปทำหน้าที่อะไรบ้างนะนักข่าวเราก็เลยไปสอบถามหนึ่งในแรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในประเทศนะครับชื่อยามิสุเขาบอกนะครับว่ากรณีรัฐบาลทหารเมียนมาประกาศใช้กฎหมายรับราชการทหารของประชาชนมีผลบังคับใช้เขาก็บอกว่าเขารู้สึกกลัวเพราะคนที่บ้านนั้นตายกันเยอะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีระเบิดลงมีทหารทำพม่าเคลื่องระเบิดใส่นะฮะประชาชนต้องวิ่งกันหนีตายเดือดร้อนไปหมดเดี๋ยวลองฟังดูในบางช่วงนะฮะอาทิตย์ที่แล้วระเบิดเห็นไหมเนี่ยแบบจะมีอยู่จังหวัดหนึ่งแบบเขาทางทหารพม่าเนี่ยเครื่องระเบิดทรายนี่หมดเลยเหรอใช่แล้วก็ประชาชนเขาก็หนีกันอย่างพวกเราได้ยังตอนนี้ด้านหมอนเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับแล้วก็อย่างที่วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยแบบคนที่อายุน้อยกว่ายังเป็นวัยรุ่นเขาก็ตามจับอยู่ครับก็ให้เป็นทหารพม่าหมดเลยแล้วเขาทำยังไงกันเขาแก้ปัญหายังไงก็แก้ปัญหาไม่ได้เราก็ต้องหนีครับตอนนี้ก็คนที่หนีก็หนีเข้าประเทศไทยนี่เยอะมากเห็นไหมวัยรุ่นก็เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวจะถูกทางด้านของรัฐบาลเนี่ยมาตามจับไปนะฮะใช่อายุ 18โหน้อยมากนะท่านผู้ชมฮะอายุ 18เลยนะทั้งชายและหญิงใช่อายุ 18ทั้งชายและหญิงต้องเป็นทหารเลยนะฮะและเป็นทหารในยามนี้นะฮะแน่นอนว่ามีสิทธิ์ออกรบนะฮะมีสิทธิ์ออกรบเลยนะฮะถูกส่งไปนู่นถูกส่งไปนี่โอ้โหเราก็รับศึกหนักเลยนะฮะสำหรับทางฝั่งชายแดนกับเขาไหนจะหนุ่มๆสาวๆของเมียนมาหนีทหารข้ามมาที่ไทยอีกไหนจะพี่น้องของเมียนมาที่อยู่ในเมืองที่มีสงครามกันอย่างเมียวดีก็หนีสงครามมาอีกนะฮะโอ้โหมันแบบลำบากจริงๆนะฮะก็อย่างที่รัฐมนตรีปานปรีบอกเรารับผู้อพยพจากเมียนมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะเกือบแสนแล้วนะฮะเรารับมาเนี่ย 90,000 กว่าแล้วกระจายอยู่ตามประมาณสัก450นะครับ
แล้วก็ทำท่าว่าจำนวนปริมาณมันต้องถึงแสนแน่นอนอะโอ้โหอันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะฮะเราก็ต้องดูแลตามหลักมนุษยธรรม มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ